ในประเทศที่มีภูเขาหินปูนสูงชันดินแดนที่แม่น้ำแคบเหมือนลำธารกลางหุบเหวที่ซึ่งเส้นทางการค้าถูกปิดตายจากธรรมชาติมานานนับศตวรรษทางเลือกเดิมอย่างระบบล็อกเรือใช้ไม่ได้กับภูมิประเทศแบบนี้จีนจึงตัดสินใจสร้างสิ่งที่ตรงไปตรงมาที่สุดนี่คือลิฟต์ยกเรือโกพีฐานลิฟต์ยกเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยความสูงถึง199 เมตรเทียบเท่าตึก66 ชั้นใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมงครึ่งเพื่อย่นระยะเส้นทางการขนส่งที่เคยใช้เวลานานถึง4 วันเรือบรรทุกหนักกว่า 10,000 ตันจะถูกยกขึ้นไปเหมือนลิฟต์คนแล่นข้ามจากปลายน้ำสู่ยอดเขาก่อนจะกลับลงอีกฝั่งราวกับเป็นทางลัดแนวดิ่งกลางภูเขาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่เขื่อนโกพีฐานในมณฑลกุ้ยโจวพื้นที่ซึ่งเคยถูกปิดล้อมด้วยภูเขาสูงชันและเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานแต่เมื่อภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยจีนก็ไม่ฝืนธรรมชาติพวกเขาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเครื่องมือของประเทศแทนเรือแต่ละลำจะถูกลำเลียงเข้าสู่ห้องยกขนาดมหึมายาวกว่า40 เมตรกว้าง12 เมตรสร้างจากเหล็กหนักกว่า500 ตันและรองรับน้ำอีกหลายพันตันที่ใช้เป็นเบาะรองตัวเรือเมื่อประตูไฮดรอลิกน้ำหนักกว่า400 ตันปิดลงน้ำจะถูกปล่อยเข้ามาจนเต็มห้องเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแม่น้ำเคลื่อนที่โอบเรือไว้ทั้งลำจากนั้นเรือทั้งลำพร้อมน้ำหนักรวมกว่า 10,000 ตันจะถูกยกขึ้นในแนวดิ่งผ่านระบบเฟืองและลวดสลิงกว่า256 เส้นที่เชื่อมต่อกับหอคอยคอนกรีต4 ต้นซึ่งฝังลึกลงไปในพื้นหินแข็งกว่า70 เมตรสายเคเบิลแต่ละเส้นไม่ได้เป็นเพียงลวดเหล็กธรรมดาแต่ประกอบด้วยเส้นลวดแรงดึงสูงจำนวน127 แกนบิดเกลียวกันในรูปทรงเฉพาะที่ทั้งรับแรงได้ดีและลดการสั่นสะเทือนระหว่างการยกหากนำสายทั้งหมดมาต่อกันจะได้ระยะทางยาวกว่า80 กิโลเมตรระบบเฟืองที่ใช้ในการยกต้องเข้าล็อกกับรางเฟืองแนวตั้งที่ติดอยู่กับโครงสร้างแบบแม่นยำระดับมิลลิเมตรทุกครั้งเพราะถ้าเฟืองเหลื่อมเพียงเล็กน้อยน้ำหนักทั้งลำอาจเทไปด้านใดด้านหนึ่งทันทีส่งผลให้เรือเอียงโครงสร้างเสียสมดุลและอาจเสียหายรุนแรงระบบยกทั้งหมดนี้จึงถูกควบคุมด้วยเซ็นเซอร์ความแม่นยำสูงกว่า100 จุดและในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเช่นไฟฟ้าดับระบบสำรองจากเครื่องปั่นไฟจะทำงานอัตโนมัติเพื่อให้ลิฟต์ลดระดับลงได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องใช้ระบบหลักและทุกครั้งที่ลิฟต์ยกตัวขึ้นมันไม่ใช่แค่การเคลื่อนเรือไปอีกฝั่งของเขื่อนแต่มันคือการยกมวลหนักระดับหมื่นตันให้เคลื่อนไปแบบนิ่งสนิทเพราะถ้าเกิดการเอียงเพียงไม่กี่มิลลิเมตรทั้งเรือน้ำและโครงสร้างอาจเสียหายรุนแรงได้ในพริบตาแนวคิดในการยกเรือขึ้นที่สูงไม่ได้เพิ่งมีในจีนเท่านั้นคลองปานามาในอเมริกากลางใช้ระบบล็อกเรือแบบขั้นบันไดเพื่อยกเรือขึ้นลงจากระดับน้ำทะเลความสูงที่ยกทั้งหมดราว26 เมตรต้องผ่านห้องล็อกต่อเนื่องถึง3 ชั้นและใช้เวลากว่า8 ชั่วโมงต่อรอบและไม่สามารถรองรับภูมิประเทศที่สูงชันกว่านี้ได้เลยในยุโรปมีตัวอย่างฟอลเคิร์กวิลในสกอตแลนด์ที่ใช้ระบบหมุนแนวตั้งยกเรือได้สูงราว24 เมตรเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่แปลกใหม่และใช้พลังงานต่ำแต่รองรับได้แค่เรือขนาดเล็กและใช้กับคลองในเขตเมืองเท่านั้นทั้งหมดนี้สะท้อนข้อจำกัดของระบบล็อกแบบดั้งเดิมที่ใช้ได้เฉพาะในพื้นที่ราบความต่างระดับต่ำและไม่เหมาะกับการขนส่งเชิงอุตสาหกรรมในระดับภูเขานั่นคือเหตุผลว่าทำไมโกพีฐานถึงไม่ใช่แค่การยกเรือธรรมดาแต่มันคือการคิดใหม่ทั้งระบบเพื่อเอาชนะภูมิประเทศที่ระบบล็อกเรือแบบเดิมไม่สามารถรองรับได้ก่อนจะมีลิฟต์เรือแห่งนี้การขนส่งสินค้าจากกุ้ยโจวไปยังเซี่ยงไฮ้อาจใช้เวลานานกว่า2 สัปดาห์ทั้งที่ระยะทางก็ไม่ต่างจากมณฑลอื่นเพราะต้องอ้อมภูเขาแล่นฝ่าร่องน้ำแคบและต่อรถบรรทุกบนเส้นทางที่เสี่ยงต่อดินถล่มค่าใช้จ่ายสูงกว่าปกติถึง3 เท่าธุรกิจต่างชาติไม่กล้าเข้ามาลงทุนอุตสาหกรรมในพื้นที่ก็แทบไม่สามารถแข่งขันได้แต่เมื่อลิฟต์ขนส่งทางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้เปิดใช้บริการต้นทุนการขนส่งลดลงกว่า 60% การเดินทาง4 วันย่นเหลือ2 ชั่วโมงครึ่งเรือจากกุ้ยโจวสามารถเชื่อมต่อกับแม่น้ำแยงซีและทะลุสู่มหาสมุทรได้โดยตรงเศรษฐกิจท้องถิ่นเริ่มขยับนิคมอุตสาหกรรมใหม่เริ่มเปิดบริษัทต่างชาติเริ่มมองเห็นโอกาสในพื้นที่ที่เคยถูกลืมและหมู่บ้านหลายแห่งที่เคยอยู่บนเส้นแบ่งของความอยู่รอดกลับกลายเป็นศูนย์กลางบริการของเส้นทางใหม่ในขณะที่หลายประเทศยังพึ่งพาการขนส่งสินค้าผ่านทะเลจีนกลับเดินเกมอีกทางด้วยการสร้างโครงข่ายการขนส่งภายในประเทศที่มีทั้งทางรางความเร็วสูงและทางน้ำแบบลึกถึงระบบภูเขาและลิฟต์เรือโกพีฐานก็คือหนึ่งในโครงสร้างที่สำคัญที่สุดของเครือข่ายนี้มันไม่ได้แค่ย่นเวลาขนส่งในกุ้ยโจวแต่มันเชื่อมมณฑลที่เคยถูกตัดขาดเข้ากับแม่น้ำแยงซีซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่สุดของเศรษฐกิจจีนแม่น้ำแยงซีมีบทบาทต่อ GDP ของประเทศมากกว่า 40% และมีสินค้ากว่า 3,000 ล้านตันเคลื่อนที่ผ่านเส้นทางน้ำสายนี้ในแต่ละปีนั่นหมายความว่าแค่เชื่อมต่อได้ก็เท่ากับได้เข้าระบบเศรษฐกิจหลักของชาติทันที
แต่ประเด็นที่ลึกกว่านั้นคือความมั่นคงจีนกำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบหมุนเวียนภายในเพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันที่ขึ้นลงรุนแรงการกีดกันทางการค้าหรือภัยคุกคามจากภูมิรัฐศาสตร์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนต้องเผชิญทั้งสงครามการค้าสถานการณ์โควิดและแรงกดดันทางเทคโนโลยีซึ่งล้วนสะท้อนให้เห็นว่าเส้นทางการค้าโลกอาจปิดลงได้ทุกเมื่อโดยเฉพาะกรณีที่เส้นทางการค้าโลกเช่นช่องแคบหรือท่าเรือต่างประเทศอาจถูกตัดขาดจากวิกฤตสงครามหรือมาตรการคว่ำบาตรในสถานการณ์เช่นนั้นเส้นทางน้ำภายในประเทศคือหมากสำรองที่ไม่ต้องพึ่งใครและลิบเรือที่สามารถยกเรือข้ามภูเขาได้คือสิ่งที่เปลี่ยนข้อจำกัดทางภูมิประเทศให้กลายเป็นแต้มต่อทางยุทธศาสตร์โกลพีฐานจึงไม่ใช่แค่ลิบเรือแต่มันคือกลไกเล็กๆที่ค้ำจุนความต่อเนื่องของเศรษฐกิจประเทศในวันที่โลกไม่แน่นอนและความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่กำแพงหรือทหารแต่อยู่ที่ความสามารถในการขนของให้ถึงที่หมายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแม้โกลพีฐานจะถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาในมณฑลเดียวแต่มันไม่ได้ถูกใช้แค่ครั้งเดียวแล้วจบเทคโนโลยีที่พัฒนาในโครงการนี้ตั้งแต่ระบบยกหลายระดับเฟืองขับขนาดมหึมาไปจนถึงระบบควบคุมความแม่นยำระดับมิลลิเมตรกำลังถูกนำไปใช้กับโครงการใหม่ๆทั่วประเทศจีนในขณะเดียวกันวิศวกรที่เคยทำงานในโกลพีฐานหลายคนถูกส่งต่อไปเป็นที่ปรึกษาในโครงการต่างประเทศทั้งในเอเชียกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแอฟริกาในฐานะส่วนหนึ่งของโครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI ประเทศที่เคยไม่มีทางเดินเรือภายในหรือเจอปัญหาคล้ายกับกุ้ยโจวในอดีตเริ่มหันมามองเทคโนโลยีลิบเรือจากจีนเป็นทางเลือกใหม่แทนการสร้างเขื่อนแบบดั้งเดิมหรือทางรถไฟที่มีต้นทุนสูงกว่าในมุมหนึ่งโกลพีฐานไม่ได้เป็นแค่โครงสร้างพื้นฐานแต่มันกลายเป็นต้นแบบทางวิศวกรรมที่ส่งออกได้และนั่นคืออีกชั้นของยุทธศาสตร์จีนไม่ใช่แค่ขายสินค้าแต่ขายวิธีคิดแบบจีนผ่านโครงสร้างขนาดใหญ่ที่โลกจับตามองโดยไม่ต้องโฆษณาอะไรมากเพราะแค่เห็นเรือ 10,000 ตันถูกยกสูงขึ้นเท่าตึก66ชั้นแบบไร้แรงสั่นสะเทือนมันก็เพียงพอจะทำให้โลกเริ่มถามว่าจีนทำได้อย่างไรในยุคที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่ตึกสูงเมืองล้ำหรือรถไฟเร็วพิเศษโครงการอย่างลิฟต์ยกเรือโกลพีฐานอาจไม่อยู่ในพาดหัวข่าวแต่มันคือหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานที่แก้ปัญหาจริงในพื้นที่จริงโดยไม่ต้องพึ่งแนวคิดล้ำยุคหรือเทคโนโลยีสุดล้ำมันถูกสร้างขึ้นเพื่อย่นเวลาลดต้นทุนและเปลี่ยนพื้นที่ที่เคยถูกปิดล้อมจากภูเขาให้กลับมาเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจของทั้งประเทศอีกครั้งขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ